ยังเป็นสาวยังคงใช้ลูกมีโอกาสเจอผู้ชายดีๆผู้มีทายาทสืบทอดมรดกแน่โอ้จริงก็จะไม่อยากรักใครกันในหัวใจนะได้ยินว่าลูกเขาคงมีใครแล้วแล้วทำไมขายหัวไม่ถึงปีสักทีนั่นจริงนะเราไปยินไว้ที่เขาเป็นแย่เราเป็นคนแทบตายแต่ว่า